คนสู้โรคสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนสู้โรคค่ะคุณผู้ชมคะเคยสังเกตตัวเองไหมคะเวลาที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าปวดกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรค่ะหรือว่าปวดหัวอาการเหล่านี้นะคะอาจจะบ่งบอกได้ว่าเรากำลังมีปัญหานอนกัดฟันค่ะวันนี้นะคะจะมาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ทันตแพทย์หญิงสุภาวดีจริยสกุลโรจน์คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะบางท่านนะคะที่มีอาการนอนกัดฟันบางทีก็ไม่รู้ตัวค่ะต้องถามคุณหมอสักนิดนึงว่าการนอนกัดฟันเกิดจากสาเหตุอะไรคะในเรื่องของการนอนกัดฟันนะคะปัจจุบันก็คือมีการศึกษาแล้วก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดการนอนกัดฟันแต่ว่าเขาพบว่าเมื่อไรก็ตามที่คนเราเนี่ยเริ่มมีการนอนกัดฟันระบบประสาทอัตโนมัติจะเริ่มมีการทำงานกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ก็จะมีปัจจัยอย่างเช่นในเรื่องของความเครียดอารมณ์ความวิตกกังวลหรือแม้กระทั่งพันธุกรรมที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่มีอิทธิพลกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการนอนกัดฟันในคนเราขึ้นค่ะก็คือเกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยเหรอคะใช่ค่ะเป็นตัวสั่งการให้กล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรของเราเกิดการขบเน้นฟันขึ้นผู้ป่วยที่มีอาการนอนกัดฟันเกิดในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่บ้างคะก็จริงๆแล้วก็คือในเรื่องของการนอนกัดฟันเนี่ยเราสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยชายและหญิงสามารถพบได้เท่ากันส่วนในช่วงอายุเนี่ยก็พบส่วนใหญ่แล้วเราจะพบในช่วงวัยรุ่นจนถึงประมาณวัยทำงานเป็นส่วนใหญ่แต่ทั้งนี้จริงๆแล้วการนอนกัดฟันเนี่ยค่ะก็จะพบได้ทั้งในเด็กแล้วก็ในผู้สูงอายุร่วมด้วยเพียงแต่ว่าเราอาจจะสังเกตตัวเราเองในช่วงวัยทำงานวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่มากกว่าผู้สูงอายุเราก็เลยพบในช่วงนี้ได้มากขึ้นค่ะและแบบนี้คือเราจะสังเกตตัวเองได้ไงคะว่าเรามีปัญหานอนกัดฟันนะคะผู้ป่วยที่นอนกัดฟันเนี่ยอาจจะลองสอบถามจากคนใกล้ตัวที่เรานอนด้วยใกล้ๆเลยก็ได้ค่ะว่าในระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยมีเสียงที่เรากำลังกัดฟันอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งคือสอบถามจากคนรอบข้างอย่างที่สองก็คือเราอาจจะลองสังเกตจากตัวเราเองอย่างเช่นพอตื่นมาปุ๊บรู้สึกมีปวดบริเวณขมับหรือปวดบริเวณขากรรไกรร่วมด้วยหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเจ็บบริเวณข้อต่อซึ่งอยู่บริเวณหน้าหูอาการเหล่านี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าเราอาจจะมีการนอนกัดฟันระหว่างตอนกลางคืนได้รวมไปถึงอาจจะพบว่าในช่องปากเราเนี่ยมีฟันสึกฟันแตกบิ่นที่มีการสึกมากกว่าปกติรวมไปถึงมีรอยที่บริเวณกระพุ้งแก้มหรือว่ารอยกัดฟันบริเวณด้านข้างลิ้นก็อาจจะเป็นตัวช่วยบอกได้ว่าเรามีนอนกัดฟันร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะคุณหมอคะและบางคนที่เขามีอาการนอนกัดฟันจะส่งผลเสียกับสุขภาพอย่างไรบ้างคะการนอนกัดฟันเนี่ยมันจะเป็นแรงที่กระทำต่อทั้งบริเวณฟันแล้วก็กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับระบบบดเคี้ยวรวมไปถึงข้อต่อขากรรไกรด้วยซึ่งแรงที่มากเกินไปเหล่านี้ก็จะเหมือนทำลายอวัยวะเหล่านี้ร่วมด้วยผลเสียที่เราเห็นได้หลักๆเลยก็อย่างเช่นฟันสึกฟันเนี่ยจะสึกไปมากกว่าปกติมากกว่าการที่เราจะไปเคี้ยวอะไรเหนียวๆแข็งๆด้วยซ้ำซึ่งเมื่อฟันเหล่านี้สึกไปมากขึ้นนะคะมันเป็นฟันธรรมชาติที่ไปแล้วไปเลยเพราะฉะนั้นเมื่อฟันมีชุดเดียวนะคะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าฟันสึกไปเยอะเนี่ยค่ะมันอาจจะสึกจนทะลุโพรงประสาทฟันได้ผลที่ตามมาเมื่อฟันสึกทะลุโพรงประสาทฟันแล้วก็จะต้องรักษารากฟันหรือไม่บางรายก็ต้องทำครอบฟันร่วมด้วยบางครั้งบางรายมันสึกมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเก็บฟันซี่นั้นไว้ได้แล้วก็จำเป็นที่เราต้องถอนไปเราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการทำฟันเทียมยุ่งยากต่างๆตามมาเลยคุณหมอคะแล้วอย่างการจัดฟันมีผลกับการที่เราจะเกิดปัญหานอนกัดฟันด้วยไหมคะคนไข้บางรายอาจจะสอบถามสงสัยว่าหลังจากที่จัดฟันแล้วก็เริ่มมีอาการกัดฟันตามมาภายหลังคือจริงๆแล้วมีการศึกษาในทุกวันนี้ค่ะที่เขายืนยันแล้วว่าการจัดฟันอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการนอนกัดฟันได้เพียงแต่ว่าในคนไข้บางรายเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตตนเองมาก่อนว่าเราเคยมีนอนกัดฟันอยู่แล้วพอเมื่อเราไปจัดฟันปุ๊บมันเริ่มมีอาการปวดข้อต่อปวดขากรรไกรหรือแม้กระทั่งเริ่มสังเกตฟันว่ามีรอยสึกอะไรอย่างนี้ตามมาคนไข้ก็เลยเริ่มสังเกตตัวเองว่าเรานอนกัดฟันด้วยหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เหมือนกับคิดว่าหลายการจัดฟันแล้วไม่ส่งผลแบบนอนกัดฟันตามมาใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือทุกวันนี้เขาก็มีวิจัยที่พอจะยืนยันออกมาได้แล้วว่ามันการจัดฟันเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุที่ไปกระตุ้นให้เกิดการนอนกัดฟันเพียงแต่อาจจะเกิดร่วมกันได้โดยบังเอิญแบบนี้มีทางแก้ไขไหมคะค่ะในเรื่องของการนอนกัดฟันเนี่ยถ้าจะให้เป็นเรื่องของการแก้ไขให้เราไม่กัดฟันเลยเนี่ยในปัจจุบันอาจจะยังไม่สามารถทำได้เนื่องจากที่บอกไปว่ามันเป็นเรื่องของระบบประสาทที่กระตุ้นให้เราเกิดพฤติกรรมการกัดฟันโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นในการรักษาในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการบรรเทาอาการมากกว่าซึ่งก็แสดงว่ามันไม่มีทางที่จะหายจากอาการนอนกัดฟันเหรอคะใช่ค่ะ
เราจะทำได้เพียงแค่ว่าบรรเทาอาการที่เกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้าเรามีอาการปวดข้อต่อขากรรไกรหรือปวดขมับ ค่ะ ปวดบ้วนเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า จากการที่เรานอนกัดฟันนานๆเนี่ยเราก็คือควรที่จะประคบอุ่น คือเอาผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นประคบบริเวณที่ปวดแล้วก็อย่างนั้นคือถ้าเรามีฟันสึกเนี่ยค่ะเราก็ใส่เครื่องมือในช่องปากเป็นการวิธีป้องกันไม่ให้ฟันสึกไปมากกว่าเดิม เครื่องมือนี้ก็คือเป็นเรียกอย่างหนึ่งว่าเฟือกโสบฟันค่ะซึ่งก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันฟันของเราไม่ให้สึกไปมากกว่าเดิม อันนี้คือเป็นเครื่องมือจริงเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะก็คือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องนอนกัดฟันมาพบ ค่ะ ทันตแพทย์เนี่ยทันตแพทย์ก็ทำเครื่องมือชนิดนี้ให้ ซึ่งมันคือทำมาจากวัสดุชนิดหนึ่งซึ่งมีความแข็งพอสมควร ก็จะช่วยทนทานต่อแรงที่เรากัดฟันแล้วก็ป้องกันไม่ให้ฟันเราสึก อันนี้คือใส่ไปช่วงตอนที่เรานอน ใช่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลย ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใส่ในฟันบนคือเครื่องมือชนิดนี้ค่ะจะใส่ฟันบนชิ้นหนึ่งหรือฟันร่างชิ้นหนึ่งคืออย่างใดอย่างหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับอะไรคะในการเลือก ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของคนไข้ลักษณะอย่างเช่นมีฟันหายไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะเลือกใส่ในขากรรไกรที่มันใส่แล้วมีความมั่นคงมีแรงยึดอยู่ที่ดีกว่ารวมไปถึงลักษณะของคนไข้ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ที่ขากรรไกรล่างยื่นมามากบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะใส่ในขากรรไกรที่มันยื่นมามากได้เพราะอาจจะทำให้เราปิดปากนอนไม่ได้คือคุณหมอเขาก็จะเลือกขากรรไกรบนหรือล่างที่เหมาะสมที่ทำให้ใส่แล้วคนไข้สามารถที่จะใส่นอนได้ โดยที่ไม่รู้สึกรำคาญอะไรมากเพราะว่าเครื่องมือมันก็มีความหนาพอสมควรแล้วก็มีความแข็งด้วยอาจจะรำคาญ ค่ะแล้วเฟือกโสบฟันแบบนี้คือช่วยยังไงบ้างอะคะ ก็คือลักษณะของเฟือกโสบฟันเนี่ยค่ะถ้าสังเกตดูดีๆก็คือว่ามันจะคลุมบริเวณด้านบดเคี้ยวของฟันในขากรรไกรด้านนั้นทั้งหมด ฟันกราม ซึ่งพอเมื่อมันคลุมบริเวณด้านบดเคี้ยวแล้วอะค่ะเมื่อไรที่เรากัดฟันลงมาฟันจะขึ้นไปโสบบริเวณเครื่องมือนี้แทนเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการกัดถูหรือไถเนี่ยเครื่องมือก็จะเป็นตัวสึกแทนให้เพราะว่าวัสดุที่ทำตัวเฟือกโสบฟันเนี้ยค่ะมันจะอ่อนกว่าเนื้อฟันเราเพราะฉะนั้นตัวเครื่องมือก็จะเป็นตัวสึกไปแทนเนื้อฟัน แล้วถ้าในระยะที่เป็นหนักๆมากๆแล้ว ใส่อันนี้ช่วยได้ไหมคะ ถ้ามีนอนกัดฟันยังไงก็ต้องใส่เครื่องมือเฟือกโสบฟันอันนี้ในเวลานอน ถึงแม้ว่ามันจะแบบฟันสึกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือเราใส่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันสึกไปมากกว่านี้มันอาจจะมีฟันซี่อื่นในช่องปากที่เรายังสามารถเก็บรักษาไว้ได้ก็ควรที่จะใส่เครื่องมือไว้เพื่อไม่ให้ฟันสึกซี่อื่นตามมาเยอะแยะ ผู้สูงอายุใส่ได้ไหมคะแบบนี้ ผู้สูงอายุก็ใส่ได้ค่ะเพียงแต่ว่าคุณหมอเขาก็จะมีรูปแบบที่เหมาะสมของตัวเครื่องมือที่จะใช้ในผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ ค่ะคุณหมอคะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่ตอนนี้อาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าตัวเองกำลังมีปัญหานอนกัดฟัน หรือถ้ารู้ตัวแล้วว่าตอนนี้มีปัญหานอนกัดฟัน ควรจะต้องไปปรึกษาใคร หรือว่าจะต้องศึกษาในเรื่องอะไรบ้าง สำหรับผู้ป่วยท่านใดนะคะถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องของการนอนกัดฟันร่วมด้วย ก็ควรที่จะมาพบทันตแพทย์เพื่อรับการรักษาแล้วก็การวินิจฉัยที่ถูกต้องเหมาะสม เพราะอย่าลืมว่าถ้าเรานอนกัดฟันแล้วมีฟันสึกหรือมีอาการปวดบริเวณข้อต่อขากรรไกรหรือกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อเรื่องของฟันสึกเพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องทำการรักษาทางทันตกรรมที่ยุ่งยากมากมายตามมานะคะรวมถึงสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราปวดข้อต่อขากรรไกรปวดขมับหรือว่าปวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยการเคี้ยวอาหารของเราก็คงจะไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็คงจะรู้สึกว่ากินอะไรก็ไม่อร่อยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตเราร่วมด้วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองดู ว่าตื่นเช้ามาแล้วในวันรุ่งขึ้นมีอาการอย่างที่คุณหมอได้บอกมาหรือเปล่า ถ้าสังเกตด้วยตัวเองไม่ได้ก็ถามคนที่อยู่ข้างๆเรานะคะว่าเรามีอาการเหล่านี้ไหมแล้วก็รีบมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางนะคะ เพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างทันทีด้วยแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาที่ตามมาอีกเยอะแยะมากมายวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอสุภาวดีจริยสกุลโรจน์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ